ปลาตายพี่น้องปลาทะเลอันนี้ปลานี่ก็จะเป็นปลาปักเป้าทะเลอันนี้ปลาอันนี้พี่น้องโอ้เดี๋ยวเอาไปเฮ็ดปลาแดกเอาไปเฮ็ดปลาแดกพี่น้องเฮ็ดปลาแดกนี่ตัวใหญ่นู่นปลาแดกทะเลเนี่ยครับโอ้มองนี่มันมีปลาตายพี่น้องอุ้ย